นิทานเรื่องการนับสเปกตรัมในเมืองฮอลโลบรูคอันเงียบสงบที่ตั้งอยู่ระหว่างเนินเขาที่ปกคลุมไปด้วยหมอกและป่าโบราณความลับที่หลับไหลยังคงอยู่เสียงกระซิบของการคิดคำนวณดังก้องไปทั่วถนนที่ปูด้วยหินเรื่องราวที่มีรากฐานมาจากอดีตอันมืดมนของเมืองชาวเมืองที่มีสายตาไม่สบายใจได้หลีกเลี่ยงซากปรักหักพังของคฤหาสน์เก่าที่อยู่ชานเมืองซึ่งว่ากันว่าเป็นศูนย์กลางของพลังเหนือธรรมชาติพบกับวิกตอเรียคาเวลนักข่าวสืบสวนสอบสวนผู้ชื่นชอบการไขปริศนาวิกตอเรียถูกดึงดูดไปยังฮอลโลบรูคด้วยจดหมายลึกลับจากแหล่งที่ไม่ระบุชื่อพบว่าตัวเองยืนอยู่หน้าอาคารหลังใหญ่ตระหง่านของคฤหาสน์ที่ถูกลืมไปนานแล้วอากาศหนาทึบด้วยพลังงานที่เห็นได้ชัดเจนและเงามืดก็ดูเหมือนจะเต้นระบำกับสิ่งที่มองไม่เห็นขณะที่วิกตอเรียเจาะลึกเข้าไปในเอกสารสำคัญของเมืองเธอได้ค้นพบเรื่องราวของความโลภและการทรยศที่เปิดเผยเมื่อหลายสิบปีก่อนคฤหาสน์หลังนี้ซึ่งครั้งหนึ่งเคยเป็นที่ดินขนาดใหญ่ของตระกูลโควิงตันผู้มั่งคั่งได้พังทลายลงหลังจากการหายตัวไปอย่างลึกลับและปรากฏการณ์ที่ไม่สามารถอธิบายได้หลายครั้งตำนานเล่าถึงการคำนวณสเปกตรัมที่เกิดขึ้นกับผู้ที่กล้ารบกวนการหลับไหลของวิญญาณที่ถูกทรมานของคฤหาสน์วิกตอเรียซึ่งเต็มไปด้วยความอยากรู้อยากเห็นที่ไม่รู้จักพอจึงออกเดินทางเพื่อค้นหาความจริงการสืบสวนของเธอนำเธอไปพบกับเศษของครอบครัวโควิงตันสมาชิกคนสุดท้ายที่รอดชีวิตคือหญิงสูงวัยชื่อเอลีนอร์ซึ่งมีดวงตาหลอกหลอนที่บอกเป็นในถึงความลับตลอดชีวิตเธอเล่าเรื่องราวโศกนาฏกรรมเกี่ยวกับการล่มสลายของครอบครัวเธออย่างไม่เต็มใจเมื่อหลายรุ่นก่อนครอบครัวโควิงตันได้รวบรวมความมั่งคั่งมหาศาลด้วยวิธีการที่น่าสงสัยโดยใช้ประโยชน์จากแรงงานของชาวเมืองและเจาะลึกแนวทางปฏิบัติต้องห้ามเพื่อให้แน่ใจว่าพวกเขาจะเจริญรุ่งเรืองผลที่ตามมาคือคำสาปตกแก่คฤหาสน์และวิญญาณของผู้ที่ถูกครอบครัวโควิงตันทำผิดก็ต้องแสวงหาการแก้แค้นวิกตอเรียซึ่งมีความรู้ที่เพิ่งค้นพบได้สำรวจคฤหาสน์ที่ผุพังแห่งนี้อากาศภายในอัดแน่นไปด้วยความทรงจำของความอายุติธรรมและความสิ้นหวังพื้นไม้ที่ส่งเสียงดังเอียดดูเหมือนจะรับน้ำหนักของฝีเท้าที่ถูกลืมและผนังก็กระซิบความลับที่ถูกปิดปากมานานแล้วเมื่อตกกลางคืนคฤหาสน์ก็มีชีวิตชีวาขึ้นมาด้วยรูปลักษณ์อันบริสุทธิ์การปรากฏของวิญญาณอธรรมปรากฏขึ้นใบหน้าของพวกเขาบิดเบี้ยวด้วยความปวดร้าววิกตอเรียรู้สึกได้ถึงความเชื่อมโยงอย่างแปลกประหลาดกับความเจ็บปวดของพวกเขาโดยไม่มีใครขัดขวางจากปรากฏการณ์ที่หลอกหลอนนี้ด้วยพลังที่มองไม่เห็นเธอได้คลี่คลายชั้นของการหลอกลวงและการทรยศที่สาปแช่งคฤหาสน์แห่งนี้ในห้องที่ซ่อนอยู่ลึกเข้าไปในคฤหาสน์วิกตอเรียค้นพบโบราณวัตถุซึ่งเป็นล็อกเก็ตที่ครั้งหนึ่งเคยเป็นของปูชนียบุคคลแห่งตระกูลโควิงตันล็อกเก็ตที่อบอวลไปด้วยความเจ็บปวดและความเสียใจจากรุ่นสู่รุ่นกุญแจที่จะทำลายการคำนวณทางวิญญาณที่ผูกมัดวิญญาณที่ถูกทรมานขณะที่วิกตอเรียทำพิธีกรรมเพื่อทำความสะอาดล็อกเก็ตและปล่อยวิญญาณที่ติดอยู่คฤหาสน์ก็สั่นสะเทือนและมีลมหนาวพัดผ่านห้องโถงภิกษุเหล่านั้นมีสีหน้าสงบแล้วสลายหายไปในยามราตรีการคำนวณสเปกตรัมซึ่งใช้เวลาหลายศตวรรษในการสร้างในที่สุดก็สิ้นสุดลงแล้วฮอลโลบรูคเป็นอิสระจากพันธนาการแห่งอดีตที่ตามหลอกหลอนเข้าสู่การเปลี่ยนแปลงเนินเขาที่ปกคลุมไปด้วยหมอกดูเหมือนจะถอนหายใจด้วยความโล่งอกและป่าโบราณก็เผยให้เห็นความเงียบสงบที่เพิ่งค้นพบชาวเมืองซึ่งครั้งหนึ่งเคยต้องแบกรับภาระหนักของการคำนวณสเปกตรัมได้พบความปลอบใจในความสมดุลที่ได้รับการฟื้นฟูขณะที่วิกตอเรียออกจากฮอลโลบรูคเธอรู้สึกถึงการปิดตัวและเติมเต็มเมืองที่เคยเต็มไปด้วยความมืดมิดได้โอบรับแสงแห่งการไถ่บาป
ตำนานของการนับแนวกลายเป็นเรื่องราวของการให้อภัยและพลังแห่งการทำลายโซ่ตรวนที่ผูกมัดทั้งคนเป็นและคนตายดังนั้นฮอลโลบรุกซึ่งครั้งหนึ่งเกือบจะถูกลืมได้ยืนหยัดเป็นเครื่องพิสูจน์ถึงความยืดหยุ่นของผู้ที่กล้าเผชิญหน้ากับผีในอดีต